ย่าปันสิงโตค่ะเนี่ยปันสิงโตไอ้ดอกเหลืองไอ้ต้นใบแล้วเรามาเอาหญ้าออกจากสวนแต่มันเป็นต้นฟันสิงโตเป็นยาเป็นเอาไปทำเป็นชาได้เนาะจะเป็นชาให้เราแต่ว่ามันลุกส่วนแต่ดอกมันนั่นแหละดอกมันแก่นั่นแหละเราไม่ต้องไปหาชาไกลบ้านใช่ไหมชาที่บ้านเราก็มีตอนนี้ต้นไงหลักใหญ่หลักใหญ่เนาะเดี๋ยวไหลอยู่ล่างแล้วเด้อจ้ะนี่อันนี้ล่างเสร็จแล้วมาตอนนี้ก็สิเอาไปหั่นได้บ่แต่หั่นเป็นชิ้นเป็นตอนแล้วก็จะเอาไปต้มชาฟันสิงโตยาฟันสิงโตบางคนเขาก็ไปต้มกินไปเอาไปแกงกินแทนขี้เล็กบางคนเขาก็เอาไปทำเป็นผักสลัดก็กินได้รากมันก็เอาไปต้มเป็นชาทั้งรากทั้งใบทั้งดอกแหละก็ทำได้ทั้งนั้นแหละแล้วแต่คนอื่นเขาสันทัดที่ชอบกินใดๆอันนี้ก็ดอกไหมแต่ว่าอันนี้ดอกมันแก่ละถ้าดอกบานมันจะเหลืองงามนี่แหละเดี๋ยวไปหั่นก่อนเด้อต้มเป็นชาดื่มชาต้มเสร็จแล้วชาหญ้าฟันสิงโตใช่มั้ยเดือดแล้วตอนนี้ก็ปิดไฟจบค่ะตอนนี้เราก็ดื่มได้นะตอนนี้เราก็ตักมาดื่มย่าปันสิงโตค่ะเนี่ยปันสิงโตไอ้ดอกเหลืองไอ้ต้นใบแ
ใบมันยาวเหมือนฟันสิงโตเลยเห็นไหมเนาะถ้าใครอยากกินแกงขี้เล็กก็เอานี่ไปแกงกินขี้เล็กแกงแทนขี้เล็กก็ได้นะมันงามสุดยอดเลยใบใหญ่ใหญ่แต่บางบางคนก็เอาไปกินเอาไปทำสลัดได้นี่นะนะจ้าฟันสิงโตย่าฟันสิงโตชาย่าฟันสิงโตเห็นไหมโอ้บรรยากาศดีจังต้นมะกรูดอันนี้ต้นกวักมรกตอันนี้เป็นเขียวมรกตมาดื่มชาร้อนร้อนเชียร์เชียร์คนเดียวนั่งอยู่กับต้นไม้ร้อยรอบต้นไม้หลายชนิดอยู่ยังมันร้อนแต่มันสิดานปากดื่มชาอย่าฟันสิงโตนั่งอยู่กับต้นไม้ลอยหลอกบรรยากาศดีได้เนาะนี่ดอกไม้อะไรงามเลยเนี่ยเบิ่งเบิ่งใส่เนาะงาม